วันนี้เราจะมาเที่ยวมากินส้มตำกันนะคะ บ๊ายบายกินสมาธิสามด้านหนาเปล่าเราเลือกได้กันว่าเนี่ย ไม่เลือกได้แล้วไม่เลือกแต่นี่แหละเรามัดอ่ะไม่อยากได้เม็ดเป็นแล้ว